ประมาณ 18 นาฬิกาของวันที่ 16 มิถุนายน 2569 ต่อวานี้พื้นที่อำเภอเมืองลำปางเกิดฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงในหลายตำบลเจ้าส่งผลให้เกิดความเสียหายหลายพื้นที่โดยหนึ่งในจุดที่ได้รับผลกระทบก็คือตั้งหลังบริเวณตั้งหลังวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามอำเภอเมืองจังหวัดลำปางของเฮาเจ้าครับในส่วนของต้นโพขนาดใหญ่เนี่ยมีอายุนักกว่า100ปีนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังวัดก็ได้หักโกนลงมาทับกับแปลงวัดพังเสียหายนะครับแล้วก็ล่มกีดขวางถนนก็ทำให้รถบ่สามารถสัญจรผ่านไปได้หลังเกิดเหตุนะครับมีพลเมืองดีพบเห็นก็ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับในเขตเทศบาลนครลำปางเข้าดำเนินการตัดกิ่งไม้และก็เร่งเคลียร์เส้นทางเพื่อเปิดการจราจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติทั้งนี้นะครับโชคดีครับในขณะที่เกิดเหตุเก้าไม้ก้นล่มเนี่ยบ่มีรถผ่านบ่มีประชาชนบริเวณท่านจึงบ่ได้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ